วันนี้พา FC พี่น้องชาว YouTube มาชมสมบุญพัฒนาตู้แอร์ครับขอบคุณไปยังเสียแฟดด้วยครับผมทีมงานเจษดาซาวเครื่องเสียงบุรีรัมย์วันนี้ลงเกี่ยวอยู่ที่สวายจีครับเมื่อวานก็ลงครั้งแรกครับมาวันนี้ก็มาลงอีกเจ้าหนึ่งครับผมสำหรับสมบุญพัฒนาครับสเปคเดียวกันกับของสาวนุ่นดำซิ่งครับผมตัวนี้ใช้เทเลอร์ของผู้ใหญ่สมบัติครับแถวหลักเขตเดี๋ยวมาชมกันครับยืดหัวแล้วครับวันนี้เสียแฟดมาเองสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเป็นไงวันนี้มาไกลหน่อยมาไกลอีกคันหนึ่งไปลงไหนอยู่เสม็ดวันนี้มาลงอยู่แถวสวายจิกน้อยเนาะกี่ไร่เนี่ยแปลงไหนแปลงนี้โอ้ตั้งเลยครับเดี๋ยวลมดีอาจจะบินโดรนหน่อยทีมงานเจษดาซาวเครื่องเสียงบุรีรัมย์ครับมาถึงแล้วก็กลางอุ้มเลยครับผมพร้อมลุยเดี๋ยวมาดูรอบคันก่อนครับเช็คระบบคันนี้เทอร์โบคู่ครับ JO80 ครับเกียร์ไฟ ค
ไอ้คนขับชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะชื่อเถิงฮะพี่เถิงพี่ใหญ่วันนี้จวดนะไม่ได้ไปก่อนฮะ เมื่อวานนี่เกี่ยววันแรกครับไม่มีปัญหาเนาะไม่มีปัญหาเลยครับผมสมบูรณ์เกี่ยววันแรกดีฉลุยครับผมแรงไปถึงนู่นเลยครับแรงใหญ่เลยแรงนี้ข้าวก็ขอ15ครับเดี๋ยวพี่ถึงคนขับนะครับเจ้าสมบุญวันนี้ครับผมมาดูลีลาพี่กันหน่อยนะครับเอายังไงฝากกดถูกใจกันด้วยครับผมเดี๋ยวเราจะได้ชมครับปากใช้ระบบยิงลมครับผมยิงลมปั่นแล้วก็ตู้ก็ยิงลมครับผมเอามีกล้องครับกล้องมองข้าวครับตัวนี้มีกล้องมองข้าวกล้องมองหลังกล้องมองชุดสายพานนะครับยกหัวขึ้นแล้วเร่งเครื่องเต็มกำลังเอาวิวครับ
พัฒนาครับผมใช้เครื่องยนต์ฮีโน่ JO8C ครับเครื่องยนต์ใหญ่เดไฟมากับขุมพลังที่ไร้ขีดจำกัดครับเทอร์โบ2 ลูกครับผมสมบูรณ์พัฒนาไม่แกะกล่องไม่ถอดด้ามครับเบาวิวเลยครับวิ่งคันนี้ใช้ช่วงล่าง 12 HT ครับโซ่ล้อแท็กอยู่ที่ 48 ข้อนะครับทางบรรจุเข้า 2 ตัน 5 ปากเกี่ยวอยู่ที่ 3 เมตรครับข้าวไม่มีล้มครับดันเอาอย่างเดียวครับผม
ำหรับคลิปนี้ครับฝากขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามผลงานของทาง YouTube ศิลป์บุรีรัมย์ครับขอบคุณไปยังทีมงานเจษดาซาวเครื่องเสียงบุรีรัมย์ด้วยครับวันนี้ให้เราได้มาถ่ายทำรถเกี่ยวข้าวสมบูรณ์พัฒนาครับใหม่ล่าสุดของทางอู่เลยนะครับตัวนี้สเปคจะสุดจัดขนาดไหนครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็จัดไปนะครับเอาไปศึกษาดูไปสอบถามราคากันดูครับ2,400,000ยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากสมบูรณ์พัฒนาไว้เพียงเท่านี้ครับผมติดตามคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ